มาครับมาเด้อเดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อนนี่ผักครับนี่ผักซี่นี่หอมใบเปครับมีผักซี่แล้วก็มีแตงกวาเช่นเคยนี่แตงกวาแต่ครับจิ้มหนมก่อนเลยรับแรกลุงโตครับตัวนี้น้ำนะครับแต่พวกเราครับน้ำครับลุงโตจิจัดใส่ไปเลยพี่น้องกุ้งตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งนะพาล้างเรียบร้อยได้พี่น้องมาครับแต้มกันครับผมความจืดของเราพี่น้องแซ่บครับ
บ้านเขาพรรษาเดี๋ยวจะร้องใหม่อันใหม่แล้วถือใหม่ที่ปกเตือพี่น้องว่าบางคนมาเสียงคือคอยแต่โอเคครับเดี๋ยวจัดให้เขาพรรษาเจอกันเปิดโตเลยพี่น้องพร้อมนวดแล้วถึงใจครับตำทะเลเดือดในท้องพี่น้องมือที่ผมลวกก็ได้พี่น้องกุ้งไม่ได้ลวกกุ้งกินสดได้กินสดตามมาแล้ว
หยอกหยอกน้ำทะลักเอามือยัดใส่บักแดงอืมเบอร์พี่น้องพี่น้องฟังมากินหนาครับผมสวัสดีครับ